มีความพยายามศึกษาความเป็นไปได้ในการมองหาดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลที่มนุษย์เราจะสามารถอพยพไปอาศัยอยู่ได้ตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในขณะนี้ก็คือดาวอังคารที่มีลักษณะใกล้เคียงกับโลกหลายอย่างแม้จะเป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่เกิดในเร็ววันแต่อับดุลไททูบจะชวนมาใช้จินตนาการผสานเข้ากับองค์ความรู้เกี่ยวกับดาวอังคารเพื่อทำความเข้าใจเรียนรู้ความเหมือนและความต่างระหว่างว่าที่บ้านหลังที่สองของมนุษย์กับโลกของเราไม่แน่ครับว่าสิ่งที่เราเคยเห็นในหนังหรือนิยายไซไฟอาจจะเป็นจริงได้สักวันในอนาคตออกซิเจนคือก๊าซที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์และเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ง่ายๆบนดาวอังคารสิ่งมีชีวิตบนโลกผ่านการวิวัฒนาการมาให้ปรับตัวเข้ากับโลกและสูดลมหายใจเข้าไปได้ตามธรรมชาติชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมีความหนาแน่นน้อยกว่าโลกมากคือเบาบางกว่าประมาณ100เท่าและมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยเมื่อเทียบกับโลกมีองค์ประกอบที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่า 95% นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถหายใจได้เองตามธรรมชาติบนดาวอังคารอย่างไรก็ตามในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารยังมีก๊าซออกซิเจนปะปนอยู่ประมาณ 0.13% แม้จะเป็นปริมาณที่น้อยนิดแต่นับว่าน่าทึ่งมากเมื่อเทียบกับสภาวะสูญญากาศในอวกาศและถ้าหากเราสามารถเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลบนดาวอังคารให้กลายเป็นออกซิเจนได้เช่นการปลูกต้นไม้ความหวังในการตั้งถิ่นฐานก็อาจจะดูไม่ริบหรี่จนเกินไป1 วันบนโลกยาวนาน24ชั่วโมงนี่คือพื้นฐานที่กำหนดรูปแบบการดำเนินชีวิตของเรามนุษย์และสัตว์ทุกชนิดคุ้นเคยกับวงจรกลางวันและกลางคืนนี้เสมอมาทั้งตารางการใช้ชีวิตการนอนและวัฒนธรรมต่างๆที่สอดรับกันแล้ว1 วันบนดาวอังคารเท่ากับเราหรือไม่คำตอบที่น่าตกใจคือแตกต่างกันเพียง40นาทีเท่านั้นโดย1 วันบนดาวอังคารยาวประมาณ24ชั่วโมง40นาทีซึ่งยาวกว่าบนโลกเพียง40นาทีความต่างเพียงเล็กน้อยนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกแตกต่างอยู่บ้างแต่คงไม่ถึงขั้นสร้างความลำบากในการปรับตัวหากได้ไปอยู่จริงสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือคาบการโคจรหรือ orbital period ซึ่งหมายถึงระยะเวลา1 ปีเนื่องจากดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก1 ปีบนดาวอังคารจึงยาวนานถึง687วันหรือเกือบ2 เท่าของปีบนโลกซึ่งมี365วันจึงสรุปได้ว่าดาวอังคารมีความยาวของวันใกล้เคียงกับเราแต่มีฤดูกาลที่ยาวนานกว่าโลกเกือบ2 เท่าตัวปัญหาใหญ่ของการจะไปใช้ชีวิตบนดาวอังคารคือรังสีไอออนไนซ์หรือรังสีที่มีพลังงานสูงจนเกิดการปล่อยอิเล็กตรอนให้เป็นอิสระจากอะตอมหรือโมเลกุลมีความสามารถทะลุทะลวงสูงทำลายเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตและโครงสร้าง DNA ดาวอังคารแตกต่างจากโลกตรงที่ไม่มีสนามแม่เหล็กเพื่อปกป้องตัวเองจากรังสีซึ่งในอดีตไม่ได้เป็นเช่นนี้จนกระทั่งเมื่อประมาณ 4,200 ล้านปีก่อนดาวอังคารเคยมีสนามแม่เหล็กเช่นเดียวกับโลกของเราแต่ด้วยเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันอยู่สนามแม่เหล็กนี้ได้อันตรธานหายไปซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ชั้นบรรยากาศถูกลมสุริยะพัดพาจนเบาบางลงและเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงตั้งรกรากบนดาวเคราะห์สีแดงได้อย่างยากลำบากการขาดประการป้องกันรังสีทำให้เมื่อเกิดโซลาร์แฟร์หรือการระเบิดลุกจ้าเกิดแสงสว่างวาบดวงอาทิตย์ปลดปล่อยรังสีหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาและเมื่อผนวกเข้ากับรังสีคอสมิกจากการระเบิดของดาวฤกษ์นอกระบบสุริยะจะทำให้ปริมาณรังสีในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารพุ่งสูงถึงประมาณ 2,000 มิลลิรัตต่อวันซึ่งสูงกว่าระดับที่นักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ได้รับอย่างมหาศาลที่ระดับเพียง 22 มิลลิรัตต่อวันเท่านั้นการสัมผัสรังสีเป็นเวลานานอาจนำไปสู่ภาวะเป็นพิษอันเกิดจากการได้รับรังสีจำนวนมากส่งผลถึงอัตราการเกิดโรคมะเร็งที่สูงมากนี่คืออีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญที่มนุษย์ต้องจัดการให้ได้หากต้องการจะไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารหากดูเผินๆดาวอังคารมีขนาดเล็กกว่าโลกเกือบครึ่งหนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6,779 กิโลเมตรนำไปสู่ความกังวลที่ว่าอาจมีพื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์จำนวนมากนำซ้ำดาวอังคารยังเป็นดาวเคราะห์ทะเลทรายซึ่งต่างจากโลกอย่างสิ้นเชิง
แต่ทว่าในความเป็นจริงสัดส่วนของแผ่นดินกับน้ำของดาวอังคารอยู่ที่ครึ่งต่อครึ่งส่วนโลกของเราปกคลุมด้วยมหาสมุทรเกือบ3 ใน 4ดังนั้นเมื่อคำนวณเฉพาะพื้นที่ส่วนที่เป็นพื้นดินจึงพบว่าทั้งโลกและดาวอังคารมีปริมาณพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันเรื่องขนาดของพื้นที่จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องน่ากังวลว่าจะแออัดจนเกินไปหากมนุษย์อพยพไปอยู่จริงหรือประชากรขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตเพราะยังมีปัจจัยอื่นๆที่น่ากังวลอีกมากมายที่รอการแก้ไขแม้จะมีผู้ที่เชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวกันอยู่ไม่น้อยแต่จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ปรากฏในปัจจุบันระบบสุริยะของเราไม่มีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงใดเลยนอกจากบนโลกเท่านั้นดาวอังคารก็เช่นกันครับจึงไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับมนุษย์สัตว์หรือพืชเจ้าถิ่นอาศัยอยู่แม้ว่าในทางทฤษฎีในอดีตดาวดวงนี้อาจเคยมีความเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยมากกว่านี้แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตรูปร่างหน้าตาเหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์อาศัยอยู่บนพื้นผิวอันแห้งแล้งนี้สิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุดที่ดาวอังคารอาจจะมีคือจุลินทรีย์เช่นแบคทีเรียนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสัญญาณที่ชัดเจนของก๊าซมีเทนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ซึ่งอาจจะเป็นก๊าซที่สามารถผลิตได้จากสิ่งมีชีวิตจากยุคบรรพกาลมีการเก็บตัวอย่างเพื่อนำมาตรวจสอบเพิ่มเติมแต่คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกนับ10 ปีกว่าจะได้ผลการวิเคราะห์ที่ละเอียดเพียงพอเพราะหากมีแบคทีเรียอยู่จริงก็อาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์จึงจำเป็นต้องรู้ให้แน่ชัดก่อนที่จะไปสัมผัสกับมันเนื่องจากดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกจึงมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าโลกมากและความหนาวเย็นยังทวีคูณขึ้นจากชั้นบรรยากาศที่เบาบางไม่สามารถกักเก็บความร้อนไว้ได้ดาวอังคารยังเป็นดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยทะเลทรายมีลักษณะบางประการที่คล้ายคลึงกับทะเลทรายบนโลกตรงที่อุณหภูมิบนพื้นผิวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วแม้ว่าตลอดทั้งปีโดยรวมอากาศจะหนาวจัดและอุณหภูมิในตอนกลางคืนอาจลดต่ำลงกว่าจุดเยือกแข็งมากโดยอุณหภูมิเฉลี่ยของดาวอังคารอยู่ที่ประมาณติดลบ65 องศาเซลเซียสทว่ามีการค้นพบว่าในช่วงฤดูร้อนและในบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิอาจสูงถึง20 องศาเซลเซียสซึ่งสูงกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้มากและเป็นระดับที่มนุษย์อยู่ได้อย่างสบายทั้งยังสูงเพียงพอที่จะคงสภาพน้ำเอาไว้ในสถานะของเหลวได้ดังนั้นหากเราสามารถสร้างชั้นบรรยากาศขึ้นมาได้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเหนือจินตนาการดาวอังคารก็จะเป็นสถานที่ที่น่าอยู่สำหรับมนุษย์แรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารนั้นต่ำกว่าโลกอยู่ที่เพียงแค่ 38% ของแรงโน้มถ่วงโลกหมายความว่าเมื่อไปถึงดาวอังคารน้ำหนักตัวของเราจะลดลงทันที 62% โดยไม่ต้องเสียแรงออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงบางคนอาจจะคิดว่าการใช้ชีวิตในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำอาจจะดูน่าสนุกเหมือนในหนังไซไฟแต่ถ้าในความเป็นจริงมันกลับเป็นเรื่องที่น่าลำบากมากกว่าและจะยากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องกระแสลมที่รุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องและยังส่งผลไปถึงสุขภาพร่างกายมนุษย์เกินกว่าที่เราจะคาดคิดร่างกายมนุษย์วิวัฒนาการมานานเพื่อให้ทนทานต่อแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ว่าจะเป็นกระดูกกล้ามเนื้อหัวใจหรือหลอดเลือดเหล่านักบินอวกาศของนาซาที่ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจอพอลโลเดินทางไปดวงจันทร์เมื่อกลับมายังโลกจะอ่อนแอลงเนื่องจากอยู่ในพื้นที่จำกัดใช้ชีวิตไม่เหมือนปกติจนอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและกระดูกและถึงขั้นต้องช่วยพยุงออกจากแคปซูลตอนลงจอดนอกจากนี้แรงโน้มถ่วงที่ต่ำลงยังส่งผลให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานหนักขึ้นซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายในอนาคตยิ่งไปกว่านั้นแรงโน้มถ่วงต่ำอาจทำให้การคลอดบุตรตามธรรมชาติเป็นเรื่องยากหรือเป็นไปไม่ได้เลยบนดาวอังคารเนื่องจากกลไกการคลอดเป็นสิ่งที่วิวัฒนาการมาให้สอดคล้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกดาวอังคารเคยมีน้ำและมีความเป็นไปได้สูงว่ายังคงมีน้ำอยู่บนพื้นผิวในขณะนี้แต่น้ำเหล่านั้นอยู่ในสถานะของน้ำแข็งและมีความเค็มจัดเหมือนกับมหาสมุทรบนโลกและยังรวมตัวกันอยู่บริเวณขั้วดาวหรือโพลาร์แคปของดาวอังคารคล้ายกับขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้บนโลกน้ำเค็มไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ได้ง่ายเหมือนน้ำในแม่น้ำหรือทะเลสาบที่ดื่มได้ทันทีมีหลักฐานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ามีโอกาสที่ดาวอังคารจะเคยมีน้ำเค็มที่อยู่ในสถานะของเหลวไหลอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรเมื่อประมาณ 400,000 ปีก่อนซึ่งอาจฟังดูยาวนานมาแล้วแต่ในมาตราส่วนทางดาราศาสตร์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากและในเวลานั้นโลกของเราก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแล้ว
ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจว่าโดยรวมแล้วนี่นับเป็นข่าวดีเพราะสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการมีน้ำแข็งที่เราสามารถนำมาละลายและแยกเกลือออกได้นั้นย่อมดีกว่าการไม่มีแหล่งน้ำใดๆเลยหากมนุษย์จะไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารก็จะต้องมีแหล่งอาหารซึ่งการปลูกพืชบนดาวอังคารถือเป็นความท้าทายที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการอยู่รอดในระยะยาวของมนุษย์การทดสอบปลูกพืชในสภาวะจำลองบนโลกภายใต้สภาพแวดล้อมแบบดาวอังคารประสบความสำเร็จได้ผลออกมาค่อนข้างน่าพอใจโดยพืชชนิดแรกที่จะนำไปปลูกได้รับการคัดเลือกไว้เรียบร้อยแล้วคืออัลฟาฟาพืชตระกูลถั่วที่สามารถเจริญเติบโตได้ในดินภูเขาไฟที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับดินบนดาวอังคารพืชชนิดนี้แม้จะไม่ใช่อาหารของมนุษย์โดยตรงแต่เป็นกุญแจสำคัญในการผลิตปุ๋ยที่ยั่งยืนเพื่อช่วยให้พืชชนิดอื่นเติบโตได้รวมถึงช่วยเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนแม้จะยังคงมีอุปสรรคอีกมากมายในการที่เราจะไปใช้ชีวิตบนดาวอังคารแต่เหล่านักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญยังเชื่อว่าเป็นปัญหาที่แก้ไขได้และค่อยๆทำให้เรื่องในจินตนาการกลายเป็นความจริงผ่านกระบวนการปรับสภาพดาวเคราะห์ทางวิศวกรรมเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของดาวอังคารให้เหมือนโลกเพื่อให้มนุษย์อยู่อาศัยได้แม้แต่อุปสรรคที่น่ากลัวอย่างรังสีปริมาณมหาศาลก็เริ่มมีแนวคิดของการสร้างที่พักอาศัยลักษณะคล้ายโพรงที่ออกแบบพิเศษเพื่อให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใช้หลบภัยจากอันตรายต่างๆได้ขณะที่ Perseverance หุ่นยนต์สำรวจดาวอังคารของ NASA สามารถผลิตออกซิเจนบนดาวอังคารได้ด้วยตัวเองแม้จะต้องใช้พลังงานสูงและมีต้นทุนมากแต่นี่คือความสำเร็จก้าวแรกที่จะได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนทำให้นักวิทยาศาสตร์มุ่งหวังว่าเป้าหมายต่อไปคือการผลิตน้ำซึ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเพื่อให้ดาวเคราะห์ดวงนี้ปราศจากข้อบกพร่องจนมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ในอนาคตCBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ